เนี่ยเดี๋ยวต้องขับรถไปที่สทร.อีกนะไปยื่นคำร้องแล้วเอกสารก็เยอะมากเลยเนี่ยแล้วนี่ก็4 โมงเย็นแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าอ้าวทำไมไม่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตล่ะเดี๋ยวนี้สามารถยื่นคำขอส่งรายงานให้กับสทร.ผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเหนื่อยขนเอกสารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.มุ่งมั่นเดินหน้ายุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเพื่อรองรับการลงทุนให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการท่าเรือโดยสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธหรือสทร.แล้วถ้านอกจากยื่นคำร้องผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ยโครงการระบบบริหารจัดการท่าเรือของสทร.มันมีประโยชน์อะไรกับผู้ประกอบการอย่างเราบ้างล่ะวันนี้ผู้ประกอบการสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตยื่นคำขอผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องหอบหิ้วเอกสารให้วุ่นวายต่อไปมาดูนี่สิเพียงแค่เข้าเว็บไซต์ mps-ent.ieat.go.th ใส่ username password ที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับสทร.แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพียงเท่านี้ก็สามารถยื่นคำร้องส่งรายงานติดตามสถานะการยื่นคำร้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกับสทร.และเรียกดูรายงานย้อนหลังได้นะเป็นยังไงล่ะโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการท่าเรือของสทร.สะดวกกับผู้ประกอบการอย่างเรามากเลยใช่ไหมล่ะเฮ้ยดีมากยอดเยี่ยมมากเลยมันดีกับผู้ประกอบการอย่างเรามากๆเลยดิสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร038-683-305-8 www.mataputport.com หรือ Facebook สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธสะดวกรวดเร็วขนาดนี้รีบไปลงทะเบียนใช้งานกันเลยนะคะ